รื่องเล่าของเพื่อนคนหนึ่งที่บังเอิญเกิดมาหน้าตาดูแก่กว่าวัยและสีหน้าก็ค่อนข้างดุทำให้เจ้าของร้านที่เขาเข้าไปทำงานได้ให้เขาขึ้นไปทำงานที่ชั้น2คนเดียวและที่แปลกไปกว่านั้นคือไม่มีใครขึ้นมาดูเขาเลยว่าเขาทำงานไปได้ถึงไหนก่อนที่เขาจะรู้ว่าชั้น2ที่เขาอยู่ไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวกับเรื่องที่มีชื่อว่าชั้น2นินทาผีก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณทีซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เพื่อนของคุณทีเล่าให้ฟังอีกทีเพื่อนของเขามีชื่อว่าเบิ้มเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อ8 ปีก่อนตอนนั้นเบิ้มได้เรียนอยู่ในวิทยาลัยอาชีวะแห่งหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาตอนนั้นเบิ้มอายุประมาณ18 ปีแต่ด้วยอะไรสักอย่างทำให้ดูภายนอกเบิ้มจะมีหน้าตาเหมือนกับคนอายุเกือบ30ทั้งตัวใหญ่ผิวดำและใบหน้าก็ค่อนข้างดุซึ่งคุณทีเองก็ค่อนข้างสนิทกับเบิ้มเขารู้ดีว่าเบิ้มจะมีจิตใจค่อนข้างดีตรงกันข้ามกับหน้าตาของเขาตอนนั้นเบิ้มเรียนอยู่ปวสปี2ซึ่งทางวิทยาลัยจะมีกิจกรรมจัดค่อนข้างบ่อยแล้วเงินที่เบิ้มได้มาโรงเรียนก็ค่อนข้างน้อยไม่พอที่จะจ่ายค่ากิจกรรมในแต่ละเดือนและเขาเองก็ไม่อยากขอเงินพ่อแม่เพิ่มด้วยความที่ครอบครัวเขาก็ไม่ได้มีฐานะอะไรมากมายเบิ้มเลยตัดสินใจหางานพาร์ทไทม์ทำหลังจากเลิกเรียนจนได้ไปเจอกับงานหนึ่งเป็นร้านขายหนังสือและอุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆที่อยู่ใกล้กับวิทยาลัยทางเจ้าของร้านได้ให้เบิ้มทำงานตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มวันจันทร์ถึงวันศุกร์เพราะวันเสาร์อาทิตย์ทางร้านจะหยุดร้านหนังสือที่นี่จะอยู่ในตึกอาคารพาณิชย์3 ชั้นชั้นล่างสุดจะถูกจัดวางเป็นหน้าร้านส่วนชั้น2จะเป็นพื้นที่สำหรับเก็บสินค้าและชั้น3ก็เป็นห้องพักของเจ้าของเบิ้มจะมีหน้าที่เช็คสต็อกของหน้าร้านและคอยแนะนำลูกค้าที่เดินหาสินค้าไม่เจอเบิ้มทำงานไปได้ประมาณ4 วันทางเจ้าของร้านก็เริ่มสังเกตเห็นว่าเบิ้มเป็นคนที่ขยันแต่ในทุกๆครั้งที่ลูกค้ามาซื้อของแล้วก็หาของไม่เจอมักจะไม่กล้าเดินไปถามเบิ้มด้วยความที่ลูกค้าที่เข้าร้านนี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นนักศึกษาผู้หญิงแล้วเบิ้มเองก็หน้าตาค่อนข้างจะดุเจ้าของร้านเลยคิดว่าลูกค้าคงจะกลัวเบิ้มหลังจากที่เบิ้มเริ่มทำงานได้วันที่5เจ๊เลยเดินเข้าไปคุยกับเบิ้มเลยว่าเบิ้มเจ๊จะให้เบิ้มทำงานอยู่ที่ชั้น2เบิ้มโอเคไหมด้วยความที่เบิ้มเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากเลยถามเจ๊ไปว่าแล้วผมต้องทำอะไรบ้างครับเจ๊ก็บอกว่าข้างบนมันไม่ค่อยมีงานอะไรมากไม่ต้องต้อนรับลูกค้าแค่เอาพลาสติกมาห่อหนังสือติดป้ายราคาแล้วก็ห่อเสร็จเครื่องเขียนเบิ้มเลยบอกเจ๊ไปว่าได้ครับเจ๊วันถัดมาก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อว่าพี่นุกเดินเข้ามาหาเบิ้มแล้วก็บอกให้เบิ้มเดินตามเขาไปเดี๋ยวเขาจะพาขึ้นไปชั้น2แล้วจะบอกว่าต้องทำอะไรบ้างซึ่งทางขึ้นชั้น2พี่นุกบอกว่าจะมีอยู่2 ทางแรกจะเป็นบันไดวนเดินขึ้นไปแต่ว่าตรงนี้จะไม่ค่อยมีคนมาใช้กันเพราะมีประตูบานเหล็กบานใหญ่ปิดล็อกชั้น2เอาไว้อยู่ไม่ค่อยมีใครเข้าไปเปิดส่วนใหญ่จะเดินไปอีกทางซึ่งก็คือลิฟต์สำหรับส่งของขนาดกว้างประมาณ 2x2 เมตรและลิฟต์ตัวนี้จะไม่เหมือนลิฟต์ที่เราเห็นทั่วไปตามห้างสรรพสินค้าด้วยความที่เป็นลิฟต์ส่งของหน้าลิฟต์จะมีแค่ประตูเหล็กที่ดึงเปิดออกไปมาซ้ายขวาแล้วหน้าลิฟต์ก็จะถูกเปิดโล่งๆแค่นั้นแต่ตัวลิฟต์เองก็ค่อนข้างเก่าอยู่เหมือนกันทำให้การรอลิฟต์แต่ละทีจะใช้เวลาเกือบ2 นาทีแต่ทุกคนก็มักจะเลือกไปเส้นทางนี้กันเพราะยังไงก็ประหยัดเวลาได้มากกว่าและประตูเหล็กที่อยู่ตรงทางขึ้นบันไดสนิมก็ค่อนข้างเยอะจะเปิดแต่ละทีก็ค่อนข้างยากพี่นุกพาเบิ้มเดินขึ้นไปชั้น2แล้วก็เริ่มสอนงานเบิ้มเขาบอกว่าให้เบิ้มเอาถุงมาห่อใส่หนังสือเอาไว้
เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกค้าเปิดอ่านแล้วก็ติดป้ายราคาห่อเซ็ตเครื่องเขียนพวกปากกาดินสอยางลบเพื่อขายเป็นชุดๆพอพี่นุกบอกหน้าที่จนเสร็จเขาก็หันมาบอกเบิ้มว่าชั้นบนก็มีของที่ต้องทำประมาณนี้แหละทำไปเรื่อยๆของมีค่อนข้างเยอะเดี๋ยวพี่ลงไปข้างล่างก่อนเบิ้มถึงกับหันไปพูดว่าอ้าวแล้วพี่ไม่อยู่ทำงานกับผมข้างบนเหรอพี่นุกก็บอกว่าพี่เบื่องานชั้น2แล้วอยากจะไปอยู่ข้างล่างบ้างแล้วพี่นุกก็กดลิฟต์ลงไปข้างล่างทันทีเบิ้มพยายามมองไปรอบๆห้องเห็นว่าที่นี่มีอุปกรณ์เครื่องเขียนหนังสือวางอยู่เต็มไปหมดมีแค่พื้นที่หน้าลิฟต์เล็กๆเอาไว้นั่งทำงานส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นพื้นที่เก็บอุปกรณ์กิฟต์ช็อปแล้วก็มีชั้นวางของกั้นเอาไว้แบ่งเป็นโซนๆซึ่งถ้าจะมองข้ามไปอีกฝั่งต้องเดินอ้อมไปถึงจะมองเห็นเบิ้มเริ่มหยิบของมาห่อแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปจนถึงเวลาเลิกงานเหตุการณ์ก็ผ่านไปตามปกติเบิ้มทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเวลาผ่านไป3 วันเบิ้มเริ่มสังเกตเห็นแล้วว่ามีบางสิ่งบางอย่างแปลกๆพอทุกครั้งที่เขาทำงานจะไม่ค่อยมีคนมาตรวจงานหรือมาดูเลยว่าเขาทำงานไปถึงไหนแล้วเขาแอบอู้งานบ้างหรือเปล่าแต่เขาก็คิดในใจว่าที่หน้าร้านด้านล่างค่อนข้างยุ่งเพราะช่วงที่เขามาทำพาร์ทไทม์จะเป็นช่วงที่คนอื่นๆเลิกเรียนกันแล้วเด็กๆส่วนใหญ่ก็จะมาที่นี่กันแต่ที่แปลกไปกว่านั้นคือทุกครั้งที่มีคนมาหยิบของไปเติมสต็อกไม่ว่าจะเป็นของชิ้นเล็กหรือว่าของชิ้นใหญ่เช่นกล่องดินสอแค่ชิ้นเดียวจะต้องมีคนขึ้นลิฟต์มากัน2 คนทุกครั้งทั้งที่ขนาดสินค้าก็ไม่ได้ใหญ่มากเบิ้มพยายามไม่สนใจอะไรจนหลังจากทำงานไปได้อาทิตย์กว่าเบิ้มเริ่มรู้สึกเบื่อกับงานข้างบนเพราะไม่มีใครมาคุยเป็นเพื่อนเขานั่งแพ็คสินค้าอยู่คนเดียวเบิ้มเลยตัดสินใจหยิบมือถือมาเปิดเพลงระหว่างไปทำงานบ้างหรือบางทีเบิ้มก็มาเปิดดูหนังไปบ้างเพื่อไม่ให้ตัวเองหลับและหลังจากที่เขาทำแบบนี้มาเรื่อยๆเขาเริ่มเห็นว่าไม่มีใครขึ้นมาดูเขาที่ชั้น2จริงๆทำให้พฤติกรรมของเบิ้มเองก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆจากที่เปิดเพลงแล้วก็ทำงานไปด้วยเริ่มจะหยุดทำงานแล้วก็หยิบมือถือมาดูหนังบางทีเบิ้มก็เอามือถือมาเล่นเกมบ้างหรือหนักสุดเขาก็ได้เผลอนอนหลับในเวลางานเพราะเบิ้มรู้ดีว่าจุดที่เขาอยู่คือหน้าลิฟต์ถ้ามีคนขึ้นลิฟต์มายังไงเขาก็ต้องได้ยินเสียงแล้วก็ตื่นก่อนแน่ๆส่วนทางขึ้นบันไดก็คงไม่มีใครขึ้นมาตรงนั้นเขาเลยอู้งานได้สบายๆจนมีอยู่วันหนึ่งเบิ้มก็ได้ทำงานไปด้วยอู้งานไปด้วยเหมือนเดิมจนเขาเริ่มรู้สึกขี้เกียจดูเวลาตอนนี้ก็1 ทุ่มกว่าอีก1 ชั่วโมงเขาจะเลิกงานเขาเลยหยิบมือถือมาเล่นเกมเพื่อรอเวลาเลิกแล้วระหว่างที่เล่นไปได้ประมาณ5 นาทีอยู่ในความเงียบข้างบนห้องก็มีเสียงเหมือนใครบางคนไอออกมาจากลำคอเบาๆเท่าที่ดูเบิ้มบอกว่าน่าจะเป็นเสียงผู้หญิงตอนนั้นเขาตกใจมากสงสัยว่าใครอยู่ข้างบนคิดว่าเขาทำงานอยู่ข้างบนแค่คนเดียวเขาค่อยๆตั้งใจฟังว่าเขาหูฝาดหรือเปล่าและในตอนนั้นเองก็มีเสียงคนไอออกมาจากลำคอดังขึ้นอีกครั้งซึ่งเขามั่นใจว่าต้องเป็นเสียงคนจริงๆเพราะเขาได้ยินเสียงนั้นชัดเจนแล้วเสียงนั้นก็ดังมาจากทางขวามือของเขาตรงอีกฝั่งที่มีชั้นวางของกั้นอยู่แน่นอนเบิ้มค่อยๆลุกขึ้นช้าๆแล้วเขาก็เดินย่องๆเพื่อจะไปดูอีกฝั่งของชั้นวางของระหว่างที่เดินไปก็ยังคงได้ยินเสียงไออยู่ตลอดพอเบิ้มเดินไปถึงตรงขอบชั้นวางของเขาก็ค่อยๆชะโงกไปมองฝั่งตรงข้ามตอนนั้นเขาตกใจมากเพราะตรงนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่จริงๆลักษณะผู้หญิงคนนั่งยองๆผมยาวๆกำลังนั่งหันหลังให้เบิ้มอยู่แล้วในขณะที่เธอไอตัวเธอก็โน้มไปมาข้างหน้าแล้วก็โน้มกลับมาข้างหลังซึ่งเบิ้มบอกว่าตอนที่เธอโน้มลงไปด้านหน้าเธอโน้มไปแรงมากจนหัวของเธอเกือบจะแตะไปที่พื้นเขามองผู้หญิงคนนั้นไอไปด้วยโยกหัวไปด้วยอยู่แบบนั้นแล้วตัวเบิ้มเองก็เริ่มกลัวตอนนั้นเขายังไม่คิดเรื่องผีเรื่องวิญญาณแต่เขากลับคิดว่าถ้ามีคนมาทำงานอยู่ที่ชั้นเดียวกันกับเขาก็แสดงว่าผู้หญิงคนนี้ก็ต้องเห็นเขาทุกอย่าง
ทั้งตอนที่เขาอู้งานเล่นเกมหรือแม้กระทั่งตอนที่เขาแอบนอนหลับเขากลัวว่าเธอจะเอาเรื่องนี้ไปบอกเจ๊เจ้าของร้านเพราะถ้าเป็นแบบนั้นคนที่ซวยก็คือเขาเบิ้มตัดสินใจหันหลังกลับมาตั้งใจจะกลับไปนั่งที่เดิมแล้วก็ทำงานต่อซึ่งเสียงไอนั้นก็ยังคงดังอยู่ตลอดระหว่างที่เขาทำงานไปด้วยฟังเสียงไอไปด้วยเขาก็เริ่มนึกอะไรขึ้นได้บางอย่างเพราะเขาอยู่หน้าลิฟต์ตั้งแต่เขาขึ้นมาชั้น2ถ้ามีคนแอบมาตอนที่เขาหลับอย่างน้อยเขาก็ต้องได้ยินเสียงแล้วทำไมก่อนหน้านี้เขาไม่เห็นมีเสียงอะไรเลยมาได้ยินเสียงอีกทีก็ตอนผู้หญิงคนนี้ไอและระหว่างที่เขากำลังคิดอยู่นั้นเสียงไอก็ดังถี่ขึ้นเรื่อยๆแล้วเหมือนเสียงไอจะใกล้เขามากขึ้นกว่าเดิมจากเสียงที่ดังอยู่ไกลๆตอนนี้เสียงดูใกล้มากเหมือนกับเธอมาไออยู่ตรงชั้นวางของติดกับตรงที่เขานั่งเบิ้มค่อยๆหันไปมองตามเสียงปรากฏว่าเห็นเป็นเงาของผู้หญิงคนนั้นโผล่ออกมาจากชั้นวางของแล้วหัวเธอก็โยกไปมาตามเสียงไอที่หนักไปกว่านั้นคือรอบนี้ระหว่างที่เธอไอตัวเธอโยกแรงมากจนหัวเธอไปชนกับพื้นเสียงดังแล้วเธอก็โน้มตัวกลับมาแล้วก็ไอพร้อมกับเอาหัวชนพื้นเบิ้มตกใจมากเขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่คนแน่ๆยังไงเขาก็ต้องลงไปที่ชั้น1ให้ได้ตอนนี้ระยะทางที่เขานอนอยู่กับลิฟต์ที่เขาจะต้องลงไปอยู่ห่างกันประมาณ5 เมตรเสียงไอกับเสียงโขกพื้นยังคงดังอยู่แบบนั้นเขารีบวิ่งไปที่ลิฟต์พร้อมกับกดลิฟต์ทันทีแต่โชคร้ายของเบิ้มเพราะตอนนี้ลิฟต์อยู่ที่ชั้น1เขาจำได้ว่าก่อนหน้านี้มีคนมาเอาของเลยทำให้ลิฟต์อยู่ชั้นล่างแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ต้องยืนรอลิฟต์ประมาณ2 นาทีกว่าลิฟต์จะมาเขารีบกดปุ่มลิฟต์รัวๆด้วยความกลัวตอนนั้นเบิ้มหลับตาแล้วก็นับถอยหลัง2 นาทีช้าๆพร้อมกับฟังเสียงลิฟต์ที่ค่อยๆขยับเลื่อนลงมาข้างบนแล้วก็มีเสียงไอกับเสียงคนหัวโขกปนอยู่ด้วยกันเขายืนตัวสั่นทำอะไรไม่ถูกยืนนับถอยหลังรอลิฟต์ไปเรื่อยๆพยายามไม่สนใจสิ่งที่อยู่ข้างหลังจนเหลืออีกประมาณ30 วิก่อนที่ลิฟต์จะมาหยุดอยู่หน้าเขาในตอนนั้นเองจากเสียงไอที่ดังอยู่ข้างหลังตอนนี้เสียงไอกลับดังอยู่ข้างๆหูของเขาตกใจมากๆและในตอนนั้นเองต้นคอของเขาก็รู้สึกเย็นจนไปถึงหลังหูจนเขารู้สึกไปถึงกระดูกเขายังคงกลั้นความรู้สึกกลัวเอาไว้พยายามนับเลขถอยหลังไปเรื่อยๆไม่กล้าลืมตามามองเพราะไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะมาให้เขาเห็นในสภาพไหนเขาบอกว่าความรู้สึกของเขาตอนนั้นเหมือนเขายืนอยู่หน้าลิฟต์เป็นชั่วโมงเป็นความรู้สึกทั้งกลัวทั้งทรมานมากๆจนเหลือเวลาอีก10 วิสุดท้ายก่อนที่ลิฟต์จะมาถึงชั้น2เสียงไอก็ได้ดังขึ้นที่หูเขาอีกครั้งรอบนี้ดังมากๆจนเหมือนว่าเสียงมันเข้ามาอยู่ในหัวของเขาเบิ้มทนไม่ไหวพยายามคลำหาประตูเหล็กแล้วก็รีบเปิดประตูเหล็กหน้าลิฟต์ออกก่อนจะก้าวเท้าเข้าไปในลิฟต์ทั้งที่ยังหลับตาอยู่แต่ปรากฏว่าลิฟต์ยังขึ้นมาไม่ถึงชั้น2ยังเหลืออีกประมาณ1 ฟุตทำให้เขาเสียหลักล้มหัวทิ่มลงไปในลิฟต์ที่กำลังขึ้นมาเขาพยายามประคองตัวเองแล้วก็คลำเพื่อหาปุ่มกดโดยที่เขายังคงไม่ยอมลืมตาจนพอกดปุ่มไปที่ชั้น1ได้เบิ้มก็รู้สึกเหมือนว่าลิฟต์กำลังเลื่อนลงมาช้าๆระหว่างที่ตัวลิฟต์เลื่อนลงมาพ้นชั้น2อยู่ดีๆเขาก็รู้สึกสงสัยว่าสิ่งที่อยู่ด้านบนมันคืออะไรกันแน่เขาลืมตาขึ้นแล้วก็มองไปที่ข้างบนสิ่งที่เขาเห็นเกือบทำให้เขาช็อกเพราะเขาเห็นผู้หญิงคนนั้นกำลังนอนเอาตัวแนบพื้นแล้วเอาหัวโผล่ออกมาจากช่องว่างของลิฟต์ชั้น2พร้อมกับจ้องมองมาที่เขาแล้วเธอก็ยังไอไม่หยุดเบิ้มขาสั่นทำอะไรไม่ถูกจนถึงกับฉี่ราดกางเกงออกมาจากนั้นลิฟต์ก็ลงมาจอดที่ชั้น1พนักงานคนอื่นๆต่างก็รีบวิ่งมาดูเบิ้มเพราะได้ยินเสียงโครมครามด้านบนตอนที่เขาเสียหลักลงในลิฟต์ตอนนั้นเหมือนว่าสติเบิ้มจะหลุดไปแล้วพี่นุกพยายามเขย่าแขนเขย่าขาให้เขาได้สติพอเบิ้มเริ่มตั้งสติได้พี่นุกก็จูงมือเบิ้มไปที่ม้านั่งหน้าร้านพร้อมกับถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นไปเจออะไรมาเบิ้มเริ่มเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกซึ่งเจ๊เจ้าของร้านก็นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนกันหลังจากที่เบิ้มเล่าจบเจ๊เจ้าของร้านก็หันมาถามเบิ้มว่า
ผู้หญิงคนนั้นหน้าตาเป็นยังไงเบิ้มพยายามคิดภาพเขาก็บอกว่าเป็นผู้หญิงวัยกลางคนผมยาวไปถึงหลังแต่เสื้อผ้าเขาจำไม่ได้เพราะเขากลัวมากเลยหลับตาไว้ตลอดแต่ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นเขาเห็นตอนลงมาจากลิฟต์ทำให้เขาจำหน้าของผู้หญิงคนนั้นได้ชัดเจนเจ๊เลยเดินกลับไปที่ร้านแล้วก็หยิบรูปถ่ายเก่าๆมาให้เบิ้มดูพร้อมกับถามเบิ้มว่าใช่ผู้หญิงคนนี้ไหมที่เบิ้มเห็นเบิ้มดูไปสักพักแล้วก็บอกว่าใช่ครับเจ๊คนนี้เลยแต่ที่ผมเห็นคือตัวเขาผอมแล้วก็ซีดกว่าในรูปมากๆเจ๊ได้ยินแบบนั้นเขาถึงกับร้องไห้ออกมาเจ๊บอกว่าคนนี้เป็นพี่สาวของเจ๊เองเธอเสียไปได้ประมาณ5 ปีที่แล้วซึ่งร้านนี้จริงๆแล้วเป็นร้านของพี่สาวเจ๊แต่ช่วงหลังๆมาพี่สาวเจ๊เริ่มป่วยเลยเรียกเจ๊ให้ช่วยมาดูแลกิจการให้ซึ่งอาการแกก็หนักขึ้นเรื่อยๆจนแกเสียซึ่งก่อนหน้านี้แกได้เซ็นเอกสารยกกิจการทั้งหมดให้เจ๊คนเดียวด้วยความที่มีพี่น้องกันแค่2 คนไม่มีสามีกันทั้งคู่แล้วเหมือนว่าพี่สาวเจ๊จะยังคงเป็นห่วงเจ๊อยู่เลยคอยเป็นหูเป็นตาให้ถึงแม้ว่าเขาจะตายไปแล้วแต่เจ๊ก็ยังคงรู้สึกว่าเขายังอยู่ที่นี่ตลอดหลังจากรู้เรื่องราวทั้งหมดก็ทำให้เบิ้มกลัวจนเขาทำใจไม่ได้เพราะที่เขาเจอมามันหนักมากๆและเขาก็ยังคงจำภาพนั้นได้ชัดเบิ้มเลยตัดสินใจลาออกตั้งแต่วันนั้นเลยซึ่งเจ๊เองก็ไม่ได้ห้ามอะไรเพราะแกก็เข้าใจถ้ามีใครมาเจออะไรแบบนี้ก็คงไม่กล้าอยู่ต่อส่วนพี่นุกแกบอกว่าแกก็เคยเข้ามาทำงานชั้น2มาก่อนแล้วก็ทำงานร้านนี้มานานมากแล้วตั้งแต่สมัยที่พี่สาวเจ๊ยังอยู่ซึ่งพี่นุกบอกว่าเขาเองก็ผูกพันกับพี่สาวเจ๊เลยไม่ค่อยกลัวอะไรแล้วก็ไม่เคยโดนวิญญาณพี่สาวเจ๊มาหลอกด้วยพี่นุกเลยถามเบิ้มไปว่าเบิ้มไปทำอะไรไม่ดีมาหรือเปล่าเพราะปกติวิญญาณพี่สาวเจ๊จะไม่ค่อยออกมาหลอกใครนะจะมีก็แค่คนที่ทำตัวไม่ดีวิญญาณพี่สาวเจ๊ถึงจะออกมาหลอกเบิ้มเลยสารภาพเรื่องทั้งหมดไปว่าเขาแอบอู้งานตอนที่ทำอยู่ข้างบนแล้วตั้งแต่นั้นมาเบิ้มก็ไม่เคยกล้าเข้าไปเหยียบร้านนั้นอีกและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เบิ้มได้เล่าให้คุณทีฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ